ถ้าเราเข้าใจ3ส่วนนี้ภาพที่เราเขียนก็จะมีมิติ1ครับ Key Light นะครับ2 Fill Light นะครับ3 Shadow Occlusion นะครับสวัสดีครับปกติที่ห้องถ่ายภาพหรือว่าสตูดิโอถ่ายภาพครับเขาจะมีการจัดแสงที่เรียกว่า Three Point Light ก็คือจะมีแสงอยู่3ดวงนะครับ1คือ Key Light ครับเป็นแสงหลักเรียกว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะครับแสงที่มีปริมาณมากที่สุดของภาพครับแล้วก็อีก2ส่วนคือ Fill Light แล้วก็ Rim Light Fill Light นี่ก็คือจะทำให้ในส่วนเงาครับไม่มืดเกินไปนะครับแล้วส่วนของ Rim Light เนี่ยทำให้วัตถุไม่จมลงไปนะครับนี่คือลักษณะของแสงที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับการมีของ Occlusion Shadow นะครับ Occlusion Shadow เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในส่วนของที่เรียกว่าเป็นมุมอับแสงนะครับการทำงานนะครับผมจัดระเบียบเลเยอร์ก็คือจะต้องทำ Mask Shape โดยรวมของตัวละครทั้งหมดไว้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยทำส่วนย่อยๆนะครับจะสังเกตว่าผมจะลงเป็นเทาดำไว้ก่อนถ้าเกิดเป็นสีเดียวกันมันก็จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับว่าเรากั้นไปแล้วหรือยังอะไรนี้เท่านั้นเองการใช้ Layer Mask ใน Clip Studio นะครับใช้ Lasso Tool แล้วก็จะมีเครื่องมือที่ทำให้เลเยอร์ของมันเกิด Mask ขึ้นมานะก็จะทำงานในเลเยอร์นั้นแล้วการแบ่งเลเยอร์จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งแยกไว้เยอะเราก็จะทำการปรับแต่งได้ง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่เราได้สีแล้วเนี่ยผมก็จะระบายเงามันเป็นอันดับแรกก่อนนะครับการระบายเงาก็คือการบวกสีให้เข้มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสัก 10% หรือ 20% อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของแสงนะครับคุณภาพของ Key Light ของเราว่าแสงมีความจัดหรือว่ามีความอ่อนขนาดไหนนะครับถ้าแสงมีความจัดมากหรือแสงที่มีความเข้มข้นความสว่างมากตัวเงาก็จะเข้มมากกว่าปกตินะครับแสงที่ไม่ได้มีความจัดนะครับความเข้มของตัวเงาก็จะมีไม่มากนะหลังจากที่ผมทำเงาแล้วครับเราก็จะมาใส่ Fill Light กัน Fill Light ก็เพื่อจะไม่ให้ส่วนเงานั้นเข้มเกินไปนะครับแค่นี้ก็จะทำให้ภาพมีมิติอยู่ประมาณหนึ่งแล้วนะมาถึงการระบาย Occlusion Shadow นะครับ Occlusion Shadow อย่างที่ได้บอกไปก็คือจะเกิดอยู่ในส่วนของมุมอับในส่วนของที่แสงของ Key Light หรือว่า Fill Light อย่างไปไม่ถึงหลังจากนั้นผมก็จะเก็บรายละเอียดนะครับในส่วนของรายละเอียดก็คือจะใช้สีเข้มจากที่เราระบายเดิมขึ้นมานะครับทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นส่วนการเก็บรายละเอียดของสีสว่างก็คือบวกจากสีสว่างขึ้นไปอีก10หรือ 20% นะครับในการระบายจากนั้นผมก็ย้ายจากโปรแกรม Clip Studio Paint นะครับไปทำการปรับแต่งแสงสีในโปรแกรม Photoshop อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่าโปรแกรม Photoshop ครับในการปรับแสงสีพวกนี้จะทำได้ดีกว่าโปรแกรม Clip Studio นะครับโอเคครับจุดสังเกต3อย่างนะครับก็คือ1ครับเราจะต้องมี Key Light นะครับ2จะต้องมี Fill Light นะครับ3จะต้องมี Shadow Occlusion นะครับถ้าเราเข้าใจ3ส่วนนี้หรือว่าเราลองหัดทำเรื่อยๆครับภาพที่เราเขียนก็จะมีมิติขึ้นนะครับ Do you feel the fire inside of me? Do you see the sparks that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to take you over? Do you feel your bones start to Does the boat take you? Do you feel your bones start to take you? Take you out? Do you feel your bones start to Does the boat take you? Do you feel your bones start to take you? Take you out?
When
ฝึกกันดูนะครับ แค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ